สวัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นี่จะพาคุณผู้ชมไปดูการทำ Banana Bread ค่ะขนมปังที่ทำจากกล้วยหอมที่เราเหลือใช้แล้วนะคะก่อนที่จะทิ้งไปดูส่วนผสมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของ Banana Bread กันค่ะแป้งอเนกประสงค์กล้วยขนาดกลางนะคะประมาณ4ลูกน้ำตาลค่ะอัลมอนด์สับค่ะไข่ไก่เนยละลายนะคะแล้วก็นมค่ะซินนามอนค่ะผงฟูเกลือแล้วก็กลิ่นวานิลาส่วนผสมครบแล้วไปดูวิธีการทำกันค่ะเราไปดูวิธีการทำ Banana Bread กันค่ะก่อนอื่นนะคะใส่แป้งนี่แป้งอเนกนะคะน้ำตาลค่ะนี่เป็นซินนามอนนะคะผงฟูแล้วก็เกลือค่ะคนนี้แล้วก็ใส่เนยเลยค่ะอันนี้เนยละลายนะคะไข่ไก่แล้วก็นมจืดค่ะคนให้พอเข้ากันนะคะเดี๋ยวเอาวานิลาเอ็กซ์แทรคค่ะใส่ไปในกับกล้วยหอมนะคะเดี๋ยวคนพอให้เข้ากันก่อนเนาะทีนี้ใส่วอลนัทนี่จะใช้วอลนัทก็ได้นะคะหรือว่าใช้พีแคนก็ได้ค่ะถ้าใครชอบช็อกโกแลตชิพก็ใส่ไปได้เลยอันนี้เป็นกล้วยหอมนะคะกล้วยที่สุกจนงอมจนดำแล้วอะค่ะใช้อันนั้นแหละค่ะแล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่พิมพ์กันนะคะอบที่อุณหภูมิ190องศาไฟบนล่างค่ะ45นาทีวิธีการเช็คว่าสุกหรือไม่สุกนะคะเอาหาไม้ปลายแหลมค่ะจิ้มลงไปตรงกลางอะค่ะถ้าสุกแล้วเนื้อมันจะไม่ติดขึ้นมาค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่พิมพ์กันนะคะพิมพ์นี่เราก็ใช้เนยทาก่อนนะคะแล้วก็โรยแป้งแล้วก็เคาะออกค่ะใส่แป้งไปประมาณ1/3ของพิมพ์ค่ะเดี๋ยวเราเข้าอบที่ไฟบนล่างค่ะ190องศา45นาทีค่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าอบเสร็จแล้วเป็นยังไงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Banana Bread ของเรานะคะเดี๋ยวหันให้ดูค่ะนี่ทานเป็น afternoon tea ก็ได้นะคะโอเคเสร็จเรียบร้อยกล้วยที่เหลือนะคะไม่ต้องทิ้งนะคะเอาที่สุกๆงอมๆเอามาทำ Banana Bread กันได้ค่ะติดตามวิธีการทำขนมปัง Home Bake Handmade ได้กับนิที่ foodtower.tv ค่ะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ